ข้ากลับจะขึ้นเขาไปเก็บยาก็พบว่าพี่สาวฮองเฮาที่ควรอยู่ในวังถูกตัดแขนขาแขวนกับหัวหน้าบ้านในจวนมีศพนอนเกลื่อนเต็มไปหมดเหลือเพียงท่านแม่นอนจมกองเลือดทั้งตัวหายใจรวยรินข้าถามท่านแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นท่านแม่บอกว่ากุ้ยเฟยหลิวที่เพิ่งเข้าวังอยากเห็นพี่สาวข้าเต้นบนถ่านไฟพี่สาวไม่ยอมฮ่องเต้จึงกริ้วหนักแล้วฆ่านางเพราะกลัวทิ้งภัยไว้ภายหลังฮ่องเต้ไม่เพียงฆ่าล้างตระกูลซูแม้แต่คนที่ช่วยเขาขึ้นครองบัลลังก์กับทัพตระกูลซู100,000 นายก็ถูกฆ่าหมดลั่วซวงรีบหนีไปก่อนฮ่องเต้จะรู้ว่าเจ้ายังอยู่หนีไปให้ไกลเปลี่ยนชื่อแล้วมีชีวิตต่อข้าสายหน้าข้าจะล้างแค้นท่านแม่สิ้นหวังทั้งใบหน้าตอนนี้ฮ่องเต้มีกองทัพนับล้านแม้แต่พ่อเจ้ายังสู้ไม่ได้เจ้าเพียงคนเดียวจะล้างแค้นอย่างไรใครบอกว่าข้าคนเดียวข้าเป่านกหวีดเบาๆทันใดนั้นตะขาบนับไม่ถ้วนงูและแมงป่องก็คลานมาจากทุกทิศเมื่อเห็นตะขาบงูแมงป่องกรูกันเข้ามาแล้วหมอบลงแทบเท้าข้านิ่งราวกับทาสรับใช้ดวงตาอ่อนแรงของท่านแม่เบิกกว้างร่างของนางสันเทาครู่ต่อมานางมองข้าแล้วยิ้มอย่างเข้าใจเหมือนนางเข้าใจแล้วตอนแม่เก็บเจ้าได้ที่เหมียวเจียงแม่ก็รู้ว่าเจ้าไม่ธรรมดาเป็นเช่นนั้นจริงๆสิ้นเสียงนั้นท่านแม่ก็หมดลมหายใจแต่รอยยิ้มยังค้างอยู่บนมุมปากข้ารู้ว่านางวางใจแล้วข้าค่อยๆปัดผมยุ่งตรงหน้าผากให้นางเหมือนครั้งแรกที่นางพบข้ามือขาวสะอาดคู่นั้นเช็ดโคลนบนหน้าข้าออกเด็กน้อยเจ้าอยากไปกับข้าไหมตอนนั้นรอยยิ้มของท่านแม่ก็เหมือนตอนนี้อ่อนโยนงดงามข้าพยักหน้าไปเหมือนถูกดึงดูดแล้วตามท่านแม่ออกจากเหมียวเจียงมาถึงตระกูลซูเป็นตระกูลแม่ทัพฐานะสูงส่งกฎระเบียบเข้มงวดท่านแม่ออกเดินทางครั้งหนึ่งกลับพาเด็กอย่างข้ากลับมาจึงถูกผู้คนคอรหาว่าแอบมีลูกนอกสมรสหรือไม่ถึงเพิ่งกล้าพากลับมาแม่ทัพซูมีเกียรติสูงชื่อเสียงก็ยิ่งใหญ่คราวนี้หูหยินซูคงเจอเรื่องใหญ่แล้วเด็กป่าที่ไม่รู้มาจากไหนจะเข้าประตูตระกูลซูได้อย่างไรแม่ทัพซูไม่มีทางยอมแน่ใช่แม่ทัพซูคุมทัพซู100,000 นายชื่อเสียงสะเทือนชายแดนทั้งชีวิตเขาใส่ใจชื่อเสียงตระกูลที่สุดวันนั้นเขายืนอยู่ในโถงหลักมองท่านแม่จูงข้าเข้ามาคิ้วขมวดเล็กน้อยสายตาหยุดอยู่บนตัวข้านานมากตอนที่คนในจวนซูคิดว่าเขาจะไล่ข้าออกไปเขากลับมองด้วยความสงสารดวงตาแดงก่ำเด็กดีๆคนหนึ่งทำไมถึงผอมขนาดนี้วันนั้นแม่ทัพซูผู้รบมาทั้งชีวิตลงครัวเองเป็นครั้งแรกทำอาหารเต็มโต๊ะให้ข้าเห็นข้ากินอย่างหิวโหยแม่ทัพซูผู้เคร่งครัดเรื่องมารยาทกลับยิ้มกว้างแล้วพูดว่าจากนี้ไปเจ้าเป็นลูกสาวของซูจ้านเทียนใครกล้ารังแกเจ้าข้าจะเอาชีวิตแลกเช่นนั้นข้าจึงกลายเป็นลูกสาวตระกูลซูกินอยู่แต่งกายเหมือนพี่สาวสายตรงทุกอย่างพี่สาวไม่เคยบ่นสักคำกลับคอยปกป้องข้าทุกครั้งที่ลูกหลานขุนนางล้อข้าว่าเป็นเด็กป่าพี่สาวจะรีบมายืนขวางตรงหน้าข้าพูดเสียงหนักแน่นว่าลั่วซวงไม่ใช่เด็กป่านางคือน้องสาวข้าพี่สาวที่โตกว่าข้าแค่3 เดือนมักทะเลาะตบตีกับคนอื่นเพราะข้าแม้ถูกท่านพ่อตำหนิว่าทำให้ตระกูลเสียหน้านางก็เชิดคอไม่ยอมรับผิดหน้าตาสำคัญกว่าน้องสาวหรือท่านพ่อได้ยินก็หัวเราะเด็กโง่การปกป้องน้องสาวเป็นหน้าที่พ่อแม่ไม่ต้องให้เจ้าตีกับคนจนหน้าเขียวหน้าช้ำหรอกท่านพ่อพูดแล้วก็ทำจริงคนที่เคยหัวเราะเยาะข้าวันต่อมาก็หายไปจากเมืองหลวงหมดตอนนั้นพี่สาวกอดแขนข้าด้วยความภูมิใจดวงตาเป็นประกายลั่วซวงท่านพ่อของเราเก่งมากนะเขาปกป้องแคว้นปกป้องราษฎรไม่เคยพลาดเลยใช่ท่านพ่อรบมาทั้งชีวิตไม่เคยให้ศัตรูเข้าใกล้ไม่เคยให้ต้าเหลียงเสียแผ่นดินไม่เคยให้ราษฎรหวาดกลัวเขาคือแม่ทัพพิทักษ์แว้นที่ประชาชนรักคือวีรบุรุษที่ทุกคนยกย่องเขาปกป้องทุกคนไว้ได้แต่กลับปกป้องตัวเองไม่ได้เขาไม่ได้ตายในสนามรบดาบหอกแต่ตายเพราะคนของตนเองมือที่เคยปกป้องบ้านเมืองถูกฟัน99 ดาบบัดนี้ยังคงกำดาบไว้แต่ถูกฟันจนแหลกเละถูกโยนทิ้งอยู่มุมหนึ่งราวกับขยะข้าเก็บมือของท่านพ่อกลับมาวางประกบไว้กับแขนเขาแล้วใช้แขนเสื้ออย่างระมัดระวังเช็ดเลือดบนใบหน้าท่านพ่อดวงตาเขายังไม่หลับแต่จ้องไปที่ประตูตรงนั้นแขวนร่างฉีกขาดของพี่สาวคือฮองเฮาแห่งต้าเหลียงคือลูกสาวที่ท่านพ่อรักดั่งแก้วตาคือพี่สาวที่กลัวเจ็บที่สุดตั้งแต่เล็กตอนเด็กแค่ทะลอกนิดเดียวนางก็ร้องให้ตั้งนานแต่ตอนนี้นางถูกคนตัดแขนขานางคงเจ็บมากเพียงใดท่านพ่อท่านแม่เห็นภาพนี้จะปวดใจแค่ไหนข้าเดินไปที่ประตูค่อยๆปลดร่างพี่สาวลงมาจากนั้นหารถเข็นคันหนึ่งวางศพท่านพ่อท่านแม่และพี่สาวลงไปข้าไล่แมลงพิษเต็มพื้นออกไปแล้วเข็นพวกเขา3 คนผ่านถนนยาวในเมืองหลวงชาวบ้าน2 ข้างทางเห็นข้าต่างหลบทางเช็ดน้ำตาถอนใจช่างบาปกรรมตระกูลซูภักดีทั้งตระกูลกลับต้องจบเช่นนี้
จะสู้คนแบบนั้นได้อย่างไรฮ่องเต้ฆ่าทัพตระกูลซูทั้ง100,000เห็นชัดว่าต้องการถอนรากถอนโคนคุณหนูรองรอดมาได้ยากเย็นแต่ยังกล้าออกมาโจ่งแจ้งเช่นนี้ไม่เท่ากับหาที่ตายหรือตระกูลซูดีกับนางไม่น้อยตอนนี้บุญคุณใหญ่ท่วมหัวคุณหนูรองคงไม่อยากมีชีวิตอย่างสุนัขอีกแล้วทุกคนมองข้าพลางสายหน้าเหมือนกำลังมองคนใกล้ตายทันใดนั้นเด็ก5 ขวบคนหนึ่งถือช่อดอกไม้เข้ามาหาพี่สาววันนี้เป็นวันเกิดของแม่ทับซูดอกไม้นี้ขอมอบให้แม่ทับซูเท้าข้าชะงักน้ำตาที่กลั้นไว้นานก็ร่วงลงมาใช่วันนี้เป็นวันเกิดท่านพ่อข้าออกจากบ้านแต่เช้าเพื่อหาสมุนไพรให้เขาผ่านศึกมามากร่างกายจะมีโรคเรื้อรังมากมายพ่อเปลี่ยนฤดูร่างกายก็ปวดร้าวนอนไม่หลับทั้งคืนข้าคิดไว้ว่าเมื่อหายานั้นเจอรักษาอาการของท่านพ่อได้ก็จะให้เขาลาออกจากตำแหน่งแล้วใช้ชีวิตบั้นปลายท่านพ่อยอมแล้วท่านแม่ก็ดีใจมากพี่สาวเจ้ารอให้พ่อเจ้าเกษียณมานานแล้ววันนี้นางจะมาอวยพรวันเกิดพ่อเจ้าด้วยพอนางมาได้ยินข่าวดีนี้ต้องดีใจมากแน่แต่พวกเขาไม่ได้รอพี่สาวมาอวยพรกลับรอศพของพี่สาวและไฟล้างตระกูลยาที่ข้าปีนหน้าผาไปหามาก็ไร้ประโยชน์ข้ารับดอกไม้จากเด็กแล้วกล่าวขอบใจจากนั้นพาศพท่านพ่อท่านแม่และพี่สาวไปชานเมืองข้าฝังทั้ง3ไว้เรียงกันคุกเข่าโขกศีรษะ3 ครั้งพ่อแม่พี่สาวรอข้าจะไปเอาหัวฮ่องเต้สุนัขมาเส้นพวกท่านข้าวางสมุนไพรที่เก็บจากหน้าผาไว้หน้าหลุมท่านพ่อแล้วหันหลังเดินไปทางพระราชวังหัวหน้าองครักษ์หน้าประตูเห็นข้าก็ชะงักไปก่อนจากนั้นหัวเราะดูแคลนนี่ไม่ใช่ลูกเก็บของตระกูลซูหรือเจ้ายังไม่ตายอีกหรือหัวหน้าองครักษ์คนนี้ข้ารู้จักเมื่อก่อนท่านพ่อพาข้าเข้าวังไปเยี่ยมพี่สาวเขาเคยโค้งคำนับข้าเรียกข้าว่าคุณหนูรองผู้สูงศักดิ์ข้าเหลือบมองเขาแต่ไม่พูดอะไรหัวหน้าองครักษ์โมโหอับอายเด็กป่ายังกล้าเมินข้าหรืองั้นอย่าโทษที่ข้าจะเอาหัวเจ้าไปขอรางวัลจากฮ่องเต้สิ้นเสียงเขาชักดาบฟันใส่ข้าแต่ข้ายังไม่ขยับงูพิษตัวหนึ่งพุ่งออกมาจากมุมมืดกัดเข้าที่มือที่ถือดาบของเขาอย่างแรงเขากรีดร้องเลือดไหลออกทั้ง7 ทวารทันทีล้มลงตายคาที่ในเวลาเดียวกันตะขาบแน่นขนาดงูและแมงป่องหลังไหลมาจากทุกทิศด้านหลังข้ารวมตัวเป็นสายน้ำสีดำยาวสุดสายตาเมื่อเห็นภาพนั้นองครักษ์คนอื่นก็ตะลึงคลานหนีเข้าวังอย่างลนลานปีศาจไม่มีใครกล้าขวางข้าอีกข้าเดินเข้าไปถึงตำหนักจินหลวนอย่างไร้อุปสรรคในตำหนักจินหลวนฮ่องเต้นั่งสูงบนบัลลังก์มังกรข้างกายมีหญิงงามยั่วยวนคนหนึ่งนั่นคือกุ้ยเฟยหลิวผู้บังคับพี่สาวข้าให้เต้นบนฐานไฟขุนนางฝ่ายบุญบุญยืนเรียง2 ฝั่งทหารหลวง3,000 นายชักดาบยืนอยู่หน้ามองข้าด้วยแววตาคมกริบเมื่อเห็นข้าฮ่องเต้หริตาซูลั่วซวงเจิ้นนึกว่าเจ้าหนีไปแล้วกำลังจะออกประกาศจับพอดีพูดแล้วเขามองด้านหลังข้าสายตาเต็มไปด้วยดูแคลนว่าอย่างไรพาของเล่นพวกนี้มาคิดจะแสดงอุบายขอชีวิตหรือฮ่องเต้มองข้าจากเบื้องสูงท่าทางเย็นชาและน่าเกรงขามนั้นต่างจากเด็กหนุ่มที่เคยคุกเข่าหน้าบ้านข้าราวคนละคอมในปีนั้นเขายังเป็นองค์ชาย9ที่ไม่เป็นที่โปรดปรานมารดาซิ่งตั้งแต่เด็กถูกกลั่นแกล้งในวังตลอดแม้แต่อาหารร้อนสักมื้อยังเป็นของหรูพี่สาวใจดีเห็นเขาน่าสงสารจึงอาศัยโอกาสเข้าวังช่วยเหลือเขาส่งเสื้อผ้าและอาหารให้ครั้งหนึ่งเขาถูกองค์ชายคนอื่นตีจนขาหักเป็นพี่สาวที่คุกเข่าหน้าห้องหนังสือท่านพ่อทั้งวันทั้งคืนจนขอให้ท่านพ่อเชิญหมอหลวงที่ดีที่สุดมาดูแลเขาทั้งวันคืนรักษาขาข้างนั้นไว้ได้ทั้งสองไปมาหาสู่กันจนเกิดใจให้กันสัญญารักกันเงียบๆต่อมาฮ่องเติ้งก่อนประชวรหนักเหล่าองค์ชายแย่งบัลลังก์จนเลือดนองเขารู้ดีว่าท่านพ่อมีทัพซู100,000 นายจึงคุกเข่าหน้าจวนซูขอให้ท่านพ่อยกทัพช่วยท่านพ่อมองเขาสีหน้าเคร่งเครียดอย่างไม่เคยเป็นให้เหตุผลที่ข้าควรช่วยเจ้ามาเขาชี้ฟ้าสาบานข้ารับรองชาตินี้จะไม่ผิดต่ออาเยียนหากขึ้นครองราชจะตั้งนางเป็นฮองเฮาและคุ้มครองตระกูลซูทั้งชีวิตท่านพ่อเชื่อเขานำทัพตระกูลซูออกศึกช่วยเขาปราบกบฏฆ่าองค์ชายคนอื่นแย่งบัลลังก์ให้เขาก็รักษาสัญญาขึ้นครองราชแล้วตั้งพี่สาวเป็นฮองเฮาแต่ตอนนี้เพิ่งปีที่2เขากลับทำเพื่อกุ้ยเฟยหลิวที่ไม่รู้มาจากไหนตัดแขนขาพี่สาวฆ่าล้างโจรตระกูลซูตอนนี้กุ้ยเฟยหลิวซบอยู่ในอ้อมอกฮ่องเต้ทำปากงอนออดอ้อนฝาบาทพระองค์บอกว่าฆ่าคนตระกูลซูหมดแล้วทำไมยังเหลืออีกคนเล่าพระองค์ไม่รักหม่อมฉันแล้วหรือจงใจหลอกหม่อมฉันใช่ไหมฮ่องเต้โอบเอวนางปลอบอย่างเอ็นดูสนมรักเจ้าพูดอะไรเช่นนั้นเพื่อเจ้าแล้วเจิ้นถึงขั้นฆ่าฮองเฮาผู้ร่วมทุกมาจะไม่รักเจ้าได้อย่างไรส่วนคนตระกูลซูที่หลุดรอดคนนี้เจิ้นรับรองว่านางจะไม่รอดพ้นวันนี้ได้ยินเช่นนั้นกุ้ยเฟยหลิวก็ยิ้มพอใจข้าก็ยิ้มพวกเขาหัวเราะที่ข้าดูอ่อนแอข้าหัวเราะที่พวกเขาไม่รู้กำลังของตนข้ายืนกลางตำหนักจินหลวนจ้องตรงไปที่ฮ่องเต้แล้วช้าๆฝ่าบาทตระกูลซูของข้าผิดต่อท่านตรงไหนท่านถึงต้องฆ่าให้สิ้นซากเช่นนี้ได้ยินแล้วฮ่องเต้หัวเราะเย็นชาลุกจากบัลลังก์เขาก็มองลงมาจ้องข้าอย่างดูแคลนซูลั่วซวง
คำถามนี้พ่อเจ้าก็ถามเจิ้นก่อนตายเจิ้นบอกเขาว่าตระกูลซูไม่มีความผิดแต่เจิ้นทนให้พวกเจ้าอยู่ไม่ได้ทับ100,000ของพ่อเจ้าหลายปีมานี้ช่วยเจิ้นฆ่าคนมากเกินไปรู้ความลับมากเกินไปทุกครั้งที่เจิ้นเห็นพวกเขาก็จะนึกถึงว่าตนเหยียบศพคนมากเพียงใดถึงขึ้นมาได้เจิ้นนอนไม่หลับดังนั้นพวกเขาต้องตายข้าเข้าใจแล้วเสร็จนะข้าโคถึกนกสิ้นเกียรติธนูจักรพรรดิโหดเหี้ยมล้วนเป็นเช่นนี้แต่ข้ายังอยากถามอีกคำพี่สาวข้าล่ะนางรักท่านจากใจจริงช่วยท่านช่วยชีวิตท่านสุดกำลังไม่เคยผิดต่อท่านตอนลงมือฆ่านางท่านเคยนึกถึงความจริงใจของนางบ้างไหมฮ่องเต้แค้นเสียงความจริงใจหรือตอนนี้ใต้ล่าเป็นของเจิ้นจะเอาความจริงใจไปทำอะไรเจิ้นยอมรับว่าพี่สาวเจ้าเคยช่วยเจิ้นเคยเกื้อหนุนเจิ้นแต่ทุกครั้งที่เห็นนางเจิ้นก็นึกถึงตัวเองที่เคยคุกเข่าหน้าตระกูลซูเจิ้นคืออรสวรรค์เป็นจอมจักรพรรดิจะให้อยู่กับความอัปยศนั้นตลอดไปได้อย่างไรมีแต่นางตายเจิ้นจึงจะลืมอดีตนั้นได้ข้ากำหมัดแน่นเพียงเพราะไม่อยากอยู่กับความทรงจำเก่าเขาจึงฆ่าทุกคนที่เคยผ่านอดีตนั้นมาน่าขันจริงๆสมควรตายจริงๆข้าสูดหายใจลึกในเมื่อเป็นเช่นนี้วันนี้ข้าจะทวงความยุติธรรมให้พ่อแม่และพี่สาวสิ้นเสียงกุ้ยเฟยหลิวก็หัวเราะจนตัวสั่นเด็กป่าไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำจริงๆแค่เจ้ายังกล้าทวงความยุติธรรมจากฝ่าบาทหรือขุนนางทั้งหลายก็พากันเห็นด้วยใช่ทัพตระกูลซู100,000ยังตายหมดแล้วเจ้าเป็นแค่สตรีผู้หนึ่งจะก่อคลื่นลมอะไรได้ก็แค่ตัวตลกที่เดินมาหาความตายไม่รู้ว่าหากฮองเฮาซูรู้ในปอโลกเห็นน้องสาวที่ตนปกป้องมาหลายปีโง่เขลาเช่นนี้จะโมโหจนฟื้นขึ้นมาหรือไม่ข้ามองคนเหล่านี้แล้วอดหัวเราะไม่ได้ฮ่องเต้หลีตาเจ้าหัวเราะอะไรข้ามองเขาแล้วพูดทีละคำข้าหัวเราะที่พวกเจ้าจะตายอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวได้ยินแล้วฮ่องเต้ขมวดคิ้วน้ำเสียงเย็นลงทันทีสูรั่วสวงเจ้าคิดจริงหรือว่าเอาสัตว์พิษมาไม่กี่ตัวแล้วจะพลิกฟ้าได้อย่าลืมว่าเจิ้นคือจอมจักรพรรดิมีทหารหลวง3,000มีกองทัพล้านนายของเล่นเล็กๆของเจ้าเจิ้นเผาทีเดียวก็หมดแล้วใครก็ได้เอาคบไฟมาเผาสัตว์พิษพวกนี้ให้ตายสิ้นคำสั่งทหารหลวง3,000 นายก็จุดคบไฟพร้อมกันใครจะรู้ว่าสัตว์พิษด้านหลังข้าทำให้ทั้งวังเต็มไปด้วยไอสังหารแสงไฟลุกโชนแต่ข้าไม่หวั่นเลยใครบอกว่ามีแค่นี้สิ้นเสียงข้ายกมือขึ้นดีดนิ้วเบาๆทันใดนั้นท้องฟ้าแจ่มใสก็มืดครึ้มเมฆดำหลั่งไหลมาจากทุกทิศบทบังฟ้าและตะวันในเวลาเดียวกันวังหลวงที่เมื่อครู่ยังสงบก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงราวแผ่นดินไหวภูเขาสะเทือนฟ้าถล่มดินทลายทุกคนตกตะลึงเงยหน้ามองออกไปนอกตำหนักสีหน้าพากันเปลี่ยนนั่นคืออะไรขุนนางสายตาดีถึงกับชี้ออกไปนอกตำหนักร้องออกมาอย่างไม่อยากเชื่อแต่ไม่มีใครตอบเขาเพราะทุกคนตกตะลึงจนพูดไม่ออกเห็นเงานกนับไม่ถ้วนโผบินนอกตำหนักห่านป่าบินมาจากฟากฟ้าทั้งเหยี่ยวอีกาค้างคาวแน่นทึบเต็มฟ้าเต็มดินเหมือนผ้าดำผืนใหญ่ปกคลุมท้องฟ้ากว้างพวกมันเกาะบนหลังคาตำหนักจินหลวนเกาะบนขั้นหินลานกว้างเกาะบนเสามังกรทุกต้นดำมืดไปทั้งผืนบดบังแสงสุดท้ายจนสิ้นในเวลาเดียวกันแรงสั่นจากพื้นยิ่งใกล้เข้ามาปังเสียงดังสนั่นยิ่งใกล้ยิ่งกึกก้องแผ่นดินสะเทือนทันทีประตูตำหนักจินหลวนถูกกระแทกเปิดตามด้วยเสือร้ายตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาก่อนแล้วก็มีสิงโตมีดาหมาป่าเสือดาววัวป่าพวกมันตัวใหญ่โตดูร้ายท่าทางโหดเหี้ยมสายตาที่มองผู้คนเหมือนมองเหยื่อที่อยากขย้ำมานานภาพประหลาดเช่นนี้ทำให้ทั้งตำหนักจินหลวนเงียบราวกับตายขุนนางทั้งหลายถอยหลังหน้าซีดบางคนชนเชิงเทียนด้านหลังล้มบางคนขาอ่อนบางคนปากสั่นหน้าซีดเผือดกลัวจนปัสสาวะราดนี่เป็นไปได้อย่างไรทุกคนมึนงงไปหมดแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาคาดไม่ถึงยิ่งกว่าคือหลังสัตว์นกและสัตว์ป่าหลั่งไหลเข้ามาพวกมันกลับเป็นระเบียบเรียงขบวนอยู่ด้านหลังข้าเหมือนทหารที่รอรับคำสั่งจากข้าทหารหลวง3,000 นายถือคบไฟเห็นภาพนี้ก็ไม่กล้าก้าวหน้าต่อหน้ากองสัตว์ป่ามหาศาลนี้คบไฟของพวกเขาช่างเล็กและน่าขันแทบทำอะไรสัตว์ร้ายเหล่านี้ไม่ได้เลยฝ่าบาทนี่มันเกิดอะไรขึ้นกุ้ยเฟยหลิวกำแขนเสื้อฮ่องเต้แน่นเสียงยังสั่นฮ่องเต้ไม่ได้ตอบนางแต่จ้องข้าเขม็งในแววตาไม่มีความดูแคลนเหมือนเมื่อครู่แล้วข้ายืนท่ามกลางการปกป้องของสัตว์ทั้งหลายมองฮ่องเต้ด้วยใบหน้าไร้อารมณ์เมื่อครูท่านบอกว่าสิ่งที่ข้าพามาท่านเผาครั้งเดียวก็หมดเมื่อถูกข้าถามกลับลูกกระเดือกของฮ่องเต้ขยับสีหน้าน่าเกลียดอย่างยิ่งแต่เขาก็เป็นจักรพรรดิผู้ครองแผ่นดินหลังตกใจอยู่ครู่หนึ่งก็รีบตั้งสติได้เขาดึงดาบจากเอวงครักข้างกาย
ชี้มาที่ข้าแล้วตวาดซูลั่วซวงเจ้าคิดว่าเอาสัตว์เดรัจฉานมาจะขู่เจิ้นได้หรือเจิ้นคือเจ้าชีวิตของแคว้นมีกองทัพล้านนายตั้งค่ายอยู่นอกเมืองเพียงเจิ้นออกคำสั่งพวกเขาจะเข้าวังทันทีสัตว์ป่านกพวกนี้ของเจ้าต่อให้มากแค่ไหนจะสู้ทัพล้านของเจิ้นได้หรือสิ้นเสียงฮ่องเต้หันไปมองผู้บัญชาการทหารหลวงผู้บัญชาการเข้าใจทันทีรีบวิ่งออกไปนอกตำหนักหวังไปถ่ายทอดคำสั่งเรียกทัพแต่เพิ่งวิ่งได้3 ก้าวสิงโตตัวหนึ่งด้านหลังข้าก็กระโจนเข้าใส่แต่เขาขาดในคำเดียวเสียงกระดูกแตกดังชัดเข้าหูทุกคองในตำหนักเกิดเสียงกรีดร้องทันทีบางคนกลัวจนเป็นลมคาที่มือที่ฮ่องเต้ถือดาบสั่นเล็กน้อยแต่เขายังไม่ยอมถอยเขามองข้าพูดทีละคำว่าสู่ลั่วซวงเจิ้นยอมรับว่าเจ้ามีฝีมืออยู่บ้างถึงทำให้นกและสัตว์ป่ามากมายเชื่อฟังคำสั่งเจ้าได้แต่ถ้าคิดว่าแค่นี้จะล้างแค้นได้เจ้าก็ผิดมหันต์เจิ้นครองราชย์มา2 ปีครอบครองใต้ล่ารอบกายย่อมมีผู้มีฝีมือมากมายจะกลัวเด็กสาวอย่างเจ้าได้อย่างไรสิ้นเสียงเขาเสียงชราก็ดังมาจากนอกตำหนักฝ่าบาทประถูกแล้วข้าเองก็อยากเห็นปีศาจจากที่ใดถึงกล้ามาก่อคลื่นลมในวังหลวงทุกคนหันไปตามเสียงเห็นชายชราผมขาวโพลนไม่รู้มาปรากฏนอกตำหนักตั้งแต่เมื่อไรเขาสวมชุดเต่าสีดำถือแส้ปัดฝุ่นท่าทางเหมือนเซียนผู้สูงส่งเห็นคนผู้นี้ฮ่องเต้ก็ดีใจทันทีราชครูในที่สุดท่านก็ออกจากการปิดด่านแล้วราชครูหรือข้าหลีตาเล็กน้อยเคยได้ยินมานานว่าหลังฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์ได้เชิญยอดคนจากเขาลึกมาแต่งตั้งเป็นราชครูปิดด่านฝึกตนตลอดปีไม่ยุ่งเรื่องโลกไม่คิดว่าวันนี้จะปรากฏตัวราชครูกวาดตามองนกและสัตว์เต็มพื้นคิ้วขมวดเล็กน้อยแล้วหันมามองข้าอายุยังน้อยกลับควบคุมสัตว์นับร้อยได้นับว่ามีฝีมืออยู่บ้างแต่เจ้ารู้หรือไม่วิชาของเจ้านั้นมาจากที่ใดข้ามองเขาไม่พูดอะไรราชครูยิ้มบางเดินเข้ามาตรงหน้าข้าต่อหน้าสัตว์นับร้อยที่จ้องเขาไม่หวั่นเลยกลับมองสำรวจข้าอย่างจริงจังแล้วหัวเราะคิดไม่ถึงจริงๆเด็กสาวแห่งเหมียวเจียงในปีนั้นยังมีชีวิตอยู่ใจข้าสถานแรงท่านรู้จักข้าหรือเขาลูกเพราะขาวของตนพยักหน้าช้าๆไม่เพียงรู้จักเจ้ายังรู้จักพ่อแม่แท้ๆของเจ้าด้วยข้าขมวดคิ้วข้าจะเชื่อท่านได้อย่างไรแม้ไม่รู้ว่าราชครูผู้นี้เป็นใครแต่ข้ารู้ว่าเขาเป็นคนของฮ่องเต้เช่นนั้นก็เป็นศัตรูของข้าคำพูดของเขาย่อมเชื่อไม่ได้ง่ายๆแต่เมื่อเผชิญคำสงสัยของข้าราชครูกลับไม่โกรธเพียงมองข้าอย่างประหลาดใจดูถ้าเจ้าคงไม่รู้อะไรเลยพ่อแม่บุญธรรมของเจ้าปิดบังได้แนบเนียนนักข้าจ้องเขาเขม็งท่านหมายความว่าอย่างไรสีหน้าราชครูมืดลงเสียงเย็นชาน่ากลัวช่างเถอะวันนี้ในเมื่อพบกันแล้วข้าจะบอกความจริงให้เจ้าสิ้นเสียงราชครูจ้องข้าด้วยสายตาคมกริบถามว่าเจ้ารู้หรือไม่เมื่อ18 ปีก่อนวันนี้เหตุใดเผ่าเหมียวเจียงจึงเลือดนองในคืนเดียวศพเกลื่อนทั่วแผ่นดินได้ยินคำนี้ลมหายใจข้าชะงักทันทีวันนี้เมื่อ18 ปีก่อนคือวันที่หูหยินซูเก็บข้าได้ตอนนั้นข้าอายุ4 ขวบจำได้เลือนรางว่าท่านแม่ซ่อนข้าไว้ในโอ่งใหญ่ที่เต็มด้วยไข่แมลงนอกโอ่งนั้นมีเสียงต่อสู้และเสียงร้องโหยหวนดังมาไม่หยุดข้าอยากออกไปแต่ขยับไม่ได้เพราะท่านแม่ลงกู่ใส่ข้าตอนนั้นนางกำชับข้าด้วยสีหน้าตึงเครียดข้างนอกอันตรายเจ้าอย่าวิ่งออกไปเด็ดขาดข้ารอแล้วรอเล่าในโอ่งเย็นเฉียบรอจนในที่สุดขยับตัวได้จึงค่อยๆลุกออกจากโอ่งแต่พอก้าวออกมาก็พบว่าเผ่าที่เคยสงบสุขกลายเป็นทะเลศพทะเลเลือดในพริบตากลิ่นคาวเลือดเข้มข้นทิ่มจมูกข้าตกใจจนลนลานข้ากลัวว่าพ่อแม่ของข้าอยู่ในนั้นจึงยืนอยู่กลางทะเลศพร้องเรียกพวกเขาแต่ข้าร้องอยู่นานมากก็ไม่มีใครตอบข้าจึงเริ่มเดินค้นในกองศพพลิกดูทีละร่างข้ามองศพทุกศพอย่างละเอียดเห็นเพื่อนเล่นเห็นลุงอาเห็นคนคุ้นหน้าทุกคนแต่กลับไม่เห็นพ่อแม่ของข้าไม่รู้ว่านั่นเป็นเรื่องดีหรือร้ายรู้เพียงว่าข้าทั้งหนาวทั้งหิวทั้งกลัวทั้งลนลานทำได้แค่กดตัวรออยู่มุมหนึ่งท่านแม่เคยบอกว่านางจะไม่ทิ้งข้าไม่รู้ว่ารอนานแค่ไหนฟ้ามืดแล้วสว่างแล้วมืดข้านับไม่ออกว่ากี่วันกี่คืนรู้เพียงว่าร่างของลุงป้านาเย็นลงเรื่อยๆแข็งขึ้นเรื่อยๆข้าหิวมากอาหารในเผ่าถูกเลือดซึมจนหมดข้ากินไม่ได้จึงต้องไปหาผลไม้ป่าในเขาแต่ไม่กล้าไปไกลกลัวพ่อแม่กลับมาแล้วหาข้าไม่เจอข้าจึงเก็บผลไม้ป่าแค่ริมเผ่าเก็บไปก็หันกลับมองไปทุกครั้งที่หันกลับข้าหวังว่าจะเห็นพ่อแม่ยืนอยู่หน้าประตูเผ่าโบกมือเรียกข้าแต่ทุกครั้งที่หันกลับก็มีเพียงศพที่ไม่ขยับวันนั้นข้าเก็บผลไม้ป่ากลับมาอีกนั่งหน้าประตูเผ่าค่อยๆกัดกินผลไม้นั้นเปรี้ยวมากเปรี้ยวจนฟันข้าอ่อนแต่ข้าต้องกินเพราะท่านแม่เคยบอกว่าไม่กินก็จะตายข้าไม่อยากตายข้ายังต้องรอพ่อแม่กลับมาตอนนั้นเองข้าได้ยินเสียงฝีเท้าจึงเงยหน้าขึ้นทันทีในใจดีใจสุดขีดเป็นพ่อแม่หรือพวกเขากลับมาแล้วหรือแต่ทันทีที่เงยหน้าขึ้น
ข้าก็ชะงักคนที่มาไม่ใช่พ่อแม่แต่เป็นหญิงคนหนึ่งที่ข้าไม่เคยเห็นนางสวมชุดเรียบง่ายกล้าวผมไว้ด้านหลังใบหน้าดูอ่อนล้าและบอบบางเสื้อผ้าของนางเปื้อนดินชายกระโปรงถูกหนามเกี่ยวขาดหลายรอยเหมือนเดินทางมาไกลมากพอเห็นข้านางก็ชะงักเรามองกันอยู่เช่นนั้นไม่มีใครพูดอะไรผ่านไปนานมากนางจึงค่อยๆย่อตัวลงให้อยู่ระดับสายตาข้าเด็กน้อยทำไมเจ้าอยู่ที่นี่คนเดียวเสียงของนางเบามากอ่อนโยนมากเหมือนกลัวทำให้ข้าตกใจข้าไม่ตอบข้าไม่รู้ว่านางเป็นใครไม่รู้ว่านางเป็นคนดีหรือร้ายท่านแม่เคยบอกอย่าคุยกับคนแปลกหน้าสุ่มสี่สุ่มห้าหากยังไม่รู้ว่าเขาดีหรือร้ายข้ากำผลไม้ป่าในมืออย่างระวังแล้วถอยหลัง1 ก้าวนางเห็นท่าทางข้าก็ชะงักเล็กน้อยจากนั้นฝืนยิ้มอย่ากลัวข้าไม่ใช่คนร้ายข้าเพียงผ่านมาแถวนี้เห็นมีคนอยู่จึงเข้ามาดูพ่อแม่เจ้าล่ะพอได้ยินคำว่าพ่อแม่จมูกข้าก็แสบขึ้นมาแต่ข้ากลั้นไว้แล้วชี้ไปทางเผ่าด้านหลังนางมองตามทิศที่ข้าชี้จากนั้นร่างของนางก็แข็งค้างนางเห็นศพเหล่านั้นเห็นเลือดเต็มพื้นเห็นบ้านเรือนที่ถูกทำลายริมฝีปากนางสั่นขึ้นมาอยู่นานจึงหันกลับมามองข้าเจ้าอยู่ที่นี่คนเดียวมาตลอดหรือข้าพยักหน้านางมองข้าดวงตาแดงขึ้นทันทีเด็กน้อยเจ้าชื่ออะไรไม่รู้เพราะเหตุใดเมื่อเห็นนางตาแดงใจข้าก็ไหวเล็กน้อยแม้ข้าเพิ่งพบหน้านางครั้งแรกแต่กลับรู้สึกว่านางมีความคุ้นเคยและอบอุ่นบางอย่างข้าจึงเอ่ยปากครั้งแรกบอกชื่อตัวเองกับนางลั่วสวงนางทวนเบาๆ1 ครั้งแล้วถามอีกพ่อแม่เจ้าล่ะข้าสายหน้าข้าไม่รู้ข้าพลิกดูทุกคนแล้วแต่ไม่เจอพ่อแม่ร่างของนางสั่นเล็กน้อยผ่านไปนานนางจึงยื่นมือมาเช็ดโคลนบนหน้าข้ามองข้าด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนเหมือนท่านแม่แล้วถามเบาๆเด็กน้อยเจ้าอยากไปกับข้าไหมเมื่อคิดถึงภาพตอนนั้นหัวใจข้ายังอบอุ่นจนถึงวันนี้หากไม่มีหูหยินซูข้าคงหิวตายอยู่ในเผาไปแล้วดังนั้นพวกเขาไม่เพียงมีบุญคุณเลี้ยงดูข้ายังเป็นผู้ช่วยชีวิตข้าตอนนี้พวกเขาตายแล้วข้าต้องล้างแค้นข้ามองราชครูพูดอย่างระวังท่านต้องการพูดอะไรกันแน่ราชครูเอ่ยช้าๆหลายปีก่อนเหนียวเจียงมีบุคคลยอดเยี่ยมคนหนึ่งชื่อว่าลู่อวินเซียวเขาเป็นอัจฉริยะที่100 ปีจะมีสักครไม่เพียงควบคุมสัตว์นับร้อยได้ยังสื่อจิตกับสรรพสิ่งได้ด้วยเมื่อ20 ปีก่อนเขาแต่งกับหญิงงามที่สุดของเหนียวเจียงให้กำเนิดลูกสาวคนหนึ่งตั้งชื่อว่าลู่สวงลูกสาวคนนั้นก็คือเจ้าข้าสถานแรงที่เขาพูดไม่ผิดพ่อข้าชื่อลู่อวินเซียวจริงตอนเด็กท่านแม่มักเรียกเขาว่าอวินเซียวข้าจึงจำได้ราชครูพูดต่อลู่อวินเซียวพรสวรรค์สูงส่งแต่ใจสงบไร้ทะเยอทะยานอยากใช้ชีวิตเรียบง่ายของตนไม่เคยคิดเป็นศัตรูกับโลกภายนอกแต่เขาไม่รู้ว่าคนไม่ผิดที่ครอบครองหยกมีค่าวิชาควบคุมสัตว์ของเขาทำให้ผู้คนมากมายอิจฉาและคนที่อิจฉาหนักที่สุดคือแม่ทัพชายแดนแห่งต้าเหลียงในตอนนั้นซูจ้านเทียนข้าเบิกตากว้างลมหายใจสะดุดท่านโกหกพ่อบุญธรรมของข้ารักผู้มีความสามารถไม่ใช่คนที่อิจฉาราชครูหัวเราะดูแคลนเจ้าพูดถูกซูจ้านเทียนรักผู้มีความสามารถจริงและไม่ใช่คนที่อิจฉาแต่เจ้าควรรู้ว่าสิ่งที่เขาใส่ใจที่สุดทั้งชีวิตคือชื่อเสียงแม่ทัพพิทักษ์แว้นกับตำแหน่งของเขาข้ามองราชครูไม่พูดอะไรข้อนี้ข้าปฏิเสธไม่ได้จริงๆพ่อบุญธรรมทำศึกมาทั้งชีวิตสิ่งที่เขาให้ความสำคัญที่สุดคือชื่อเสียงตระกูลซูและฐานะในกองทัพดังนั้นแม้จะปวดทรมานจากโรคเก่าเขาก็ยังไม่กล้าวางมือแต่เพียงเท่านี้พิสูจน์ได้หรือว่าเขาฆ่าล้างเผ่าข้าหรือราชครูเห็นข้าเงียบก็พูดต่อซูจ้านเทียนอยากได้เคล็ดลับควบคุมสัตว์ของพ่อเจ้าเพื่อรักษาฐานะแม่ทัพพิทักษ์แว้นจึงบีบคั้นทีละก้าวถึงขั้นส่งคนลอบเข้าเหมียวเจียงข่มขู่ล่อลวงพ่อเจ้าไม่ยอมเขาจึงโกรธจนเสียหน้าวันนี้เมื่อ18 ปีก่อนเขานำทัพเข้าเข็นฆ่าทั้งเผ่าเหมียวเจียงเองคืนนั้นเหมียวเจียงเลือดไหลเป็นแม่น้ำศพเกลื่อนทั่วพื้นทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากพ่อบุญธรรมของเจ้าซูจ้านเทียนคนเดียวข้าจ้องราชครูเขม็งพูดทีละคำท่านมีหลักฐานไหมราชครูยิ้มบางหลักฐานหรือบนตัวพ่อบุญธรรมเจ้ามีหยกสลักลายมังกรใช่หรือไม่ใจข้าสถานพ่อบุญธรรมมีหยกมังกรชิ้นหนึ่งจริงสีเขียวใสทั้งชิ้นฝีมือแกะสลักประณีตเขาไม่เคยห่างตัวข้าเคยถามว่าได้มาจากไหนเขาเพียงบอกว่าเพื่อนเก่ามอบให้แล้วไม่พูดอีกราชครูมองสีหน้าข้ารอยยิ้มยิ่งลึกหยกชิ้นนั้นคือหลักฐานมันเป็นของติดตัวพ่อแท้ๆของเจ้าลู่อวินเซียวปีนั้นลู่อวินเซียวกับซูจ้านเทียนเคยพบกันครั้งหนึ่งต่างชื่นชมกันและกันพ่อเจ้าจึงมอบหยกติดตัวให้เขาเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพแต่ซูจ้านเทียนกลับส่งหยกชิ้นนั้นต่อให้แม่ทัพกองหน้าที่รับหน้าที่กวาดล้างเหมียวเจียงเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมข้ามองเขาไม่พูดเขาพูดต่อเพราะบนหยกชิ้นนั้นมีแผนที่ทางลับเหมียวเจียงที่พ่อเจ้าสลักไว้เองนั่นคือหลักฐานที่พ่อเจ้าไว้ใจเขาและเป็นกุญแจที่ซูจ้านเทียนใช้ฆ่าทั้งเผ่าเจ้า
ได้ยินถึงตรงนี้ร่างข้างงนเงินหยกชิ้นนั้นข้าเคยเห็นนับครั้งไม่ถ้วนทุกครั้งที่พ่อบุญธรรมเช็ดมันสายตาเขาซับซ้อนอย่างยิ่งข้าเคยนึกว่าเขาคิดถึงเพื่อนเก่าที่แท้มันคือรอยบาปในใจเขาราชครูพูดต่อหากเจ้าไม่เชื่อไปดูด้านหลังหยกชิ้นนั้นได้ดูว่ามีเมฆดอกหนึ่งสลักอยู่หรือไม่นั่นคือสัญลักษณ์ของพ่อเจ้าอวินเซียวข้ากำมัดแน่นไม่ต้องไปดูข้าก็รู้ด้านหลังหยกชิ้นนั้นมีเมฆสลักอยู่จริงข้าเคยเห็นหลายครั้งจำได้แม่นยำราชครูมองสีหน้าที่ค่อยๆซีดของข้าแล้วบีบคั้นทีละก้าวสู่ลั่วซวงเจ้าคิดว่าสู่จ้านเทียนดีกับเจ้าเพราะเขาเมตตาเจ้าหรือเจ้าผิดแล้วเขาทำเพราะรู้สึกผิดเขาเลี้ยงเจ้าไว้เพื่อล้างบาปเขาดีกับเจ้าเพราะเขามีชนะติดหลังแม่บุญธรรมของเจ้าพาเจ้ากลับจากเหมียวเจียงก็เพราะนางรู้ว่าสู่จ้านเทียนทำอะไรไว้จึงอยากชดใช้แต่ชดใช้แล้วมีประโยชน์อะไรพ่อแม่เจ้าตายแล้วคนเผาเจ้าตายแล้วทั้งเหมียวเจียงของเจ้าหายไปหมดต่อให้พวกเขาดีกับเจ้าจะแลกชีวิตพ่อแม่เจ้ากลับมาได้หรือร่างข้าสั่นสถานอย่างรุนแรงในหัวผุดใบหน้าพ่อบุญธรรมไม่หยุดภาพที่เขาลงครัวทำอาหารให้ข้าเองภาพที่เขาตาแดงแล้วพูดว่าเด็กดีๆคนหนึ่งทำไมถึงผอมขนาดนี้ภาพที่เขาลูบหัวข้าแล้วบอกว่าใครกล้ารังแกเจ้าข้าจะเอาชีวิตแลกและตอนที่ข้าออกไปเก็บยาเขาโบกมือบอกว่ารอข้ากลับบ้านทั้งหมดนั้นเป็นของปลอมหรือความรักเหล่านั้นการปกป้องเหล่านั้นล้วนเกิดจากความรู้สึกผิดหรือข้าไม่รู้ว่าควรเชื่อใครราชครูเห็นข้าทุกข์ทรมานและลังเลจึงก้าวมาข้างหน้าแล้วพูดต่อเจ้าไม่สงสัยหรือหูหยินซูเป็นสตรีในเรือนลึกเหตุใดจึงบังเอิญไปปรากฏตัวที่เหมียวเจียงไกลหมื่นลี้ใจข้าสถานแรงคำถามนี้ข้าเคยคิดมาหลายครั้งหลายปีที่อยู่ข้างแม่บุญธรรมข้าพบว่านางอยู่แต่ในจวนซูแทบไม่ออกไปไหนยิ่งการเดินทางไกล18 ปีมานี้นางไม่เคยออกเลยดังนั้นข้าก็สงสัยมากเหตุใดเมื่อ18 ปีก่อนนางจึงไปอยู่ที่เหมียวเจียงไกลหมื่นลี้และช่วยข้าไว้พอดีทั้งหมดเป็นเรื่องบังเอิญหรือจงใจกันแน่ราชครูมองสีหน้าข้าที่ค่อยๆเปลี่ยนไปรอยยิ้มยิ่งลึกนั่นเพราะหูหยินซูก็เป็นคนเหมียวเจียงนางเป็นน้าหญิงแท้ๆของเจ้าเป็นน้องสาวแท้ๆของแม่เจ้าข้าเหมือนถูกฟ้าผ่าทั้งคนแข็งค้างอยู่กับที่หูหยินซูเป็นน้าหญิงของข้าหรือราชครูพูดต่อว่าตอนนั้นนางก็รักพ่อแท้ๆของเจ้าลู่อวินเซียวแต่พ่อเจ้าเลือกแม่เจ้านางจึงจากเผ่าเหมียวเจียงไปด้วยความแค้นต่อมานางได้รู้จักซูจ้านเทียนและแต่งกับเขาแต่ในใจนางยังหวังรักครั้งนั้นไม่ลงจากรักกลายเป็นแค้นนางบอกซูจ้านเทียนเรื่องวิชาลับของพ่อเจ้าให้เขารู้ล่อให้เขาไปฆ่าล้างเผ่าเหมียวเจียงส่วนนางที่ไปที่นั่นก็เพียงเพื่อยืนยันว่าพ่อแม่เจ้าตายหรือไม่นางพาเจ้าไปเลี้ยงเจ้าไว้ข้างกายก็เพื่อกันไว้ก่อนหากพ่อแม่เจ้ายังไม่ตายนางจะได้ใช้เจ้าเป็นตัวประกันข่มขู่พวกเขาร่างข้าสั่นหนักเป็นไปไม่ได้หูหยินซูรักข้าเหมือนลูกแท้ๆรักข้ามา18 ปีก่อนตายยังสั่งให้ข้ารีบหนีให้ข้ามีชีวิตต่อนางจะเป็นคนแบบนั้นได้อย่างไรแต่คำพูดของราชครูเหมือนเข็มปักลงในใจข้าไม่อยากเชื่อสิ่งเหล่านี้แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ทำไมหูหยินซูที่อยู่แต่ในจวนลึกจึงไปโผล่ที่เหมียวเจียงไกลหมื่นลี้พอดีอีกทั้งคำพูดก่อนตายของนางตอนแม่เก็บเจ้าได้ที่เหมียวเจียงแม่ก็รู้ว่าเจ้าไม่ธรรมดาเห็นได้ชัดว่านางรู้ตัวตนของข้ามานานแล้วแต่นางกับพ่อบุญธรรมข้าทั้งเผ่าข้าจริงหรือข้าไม่รู้ว่าควรเชื่อใครตอนที่ใจข้าเริ่มหวั่นไหวน้ำเสียงของราชครูกลับอ่อนโยนขึ้นสู่ลั่วซวงข้ารู้ว่าเจ้ายากจะยอมรับแต่นี่คือความจริงซูจ้านเทียนกับภรรยาทำให้พ่อแม่แท้ๆของเจ้าต้องตายข้าล้างเผ่าของเจ้าตอนนี้พวกเขาตายแล้วนั่นคือกรรมที่พวกเขาสมควรได้รับเจ้าจะเป็นศัตรูกับฮ่องเต้เพื่อพวกเขาทำไมวิชาควบคุมสัตว์ของเจ้าคือสายสืบทอดแท้แห่งเหมียวเจียงคือสมบัติล้ำค่าที่พ่อเจ้าทิ้งไว้แต่ตอนนี้เจ้าใช้มันไม่เป็นเลยข้าเงยหน้ามองเขาพูดไม่ผิดแม้ข้าเรียกสัตว์นับร้อยได้แต่นั่นเป็นเพียงการใช้ขั้นตื้นพ่อข้าควบคุมสรรพสิ่งได้สื่อจิตกับสัตว์ทั้งหลายแต่ข้าทำได้เพียงเท่านี้ราชครูมองข้าแววตาเต็มด้วยชื่นชมลั่วซวงข้าฝึกตนมาหลาย10 ปีชำนาญศาสตร์พิสดารมากมายหากเจ้ายอมกราบข้าเป็นอาจารย์ข้ายินดีถ่ายทอดให้หมดสิ้นให้เจ้าสืบทอดวิชาของพ่อเจ้าฟื้นเกียรติเหนียวจริงอีกครั้งไม่เพียงเท่านั้นข้ายังรักษาชีวิตเจ้าได้ข้ามองเขาพูดเย็นชาข้าจะเชื่อท่านได้อย่างไรราชครูยิ้มเรียบข้ารู้ว่าเจ้าสงสัยแต่เจ้าไม่มีทางเลือกข้าขมวดคิ้วเล็กน้อยท่านหมายความว่าอย่างไรมุมปากราชครูยกขึ้นข้าจะให้เจ้าดูก่อนว่าอะไรคือวิชาควบคุมสัตว์ที่แท้จริงสิ้นเสียงเขายกมือขึ้นทันทีแสงสีทองพุ่งจากฝ่ามือเขาตรงขึ้นฟ้าจากนั้นเหล่านกดำบนท้องฟ้าก็ร้องขึ้นพร้อมกันเหมือนตอบรับการเรียกของเขาพวกมันบินวนเรียงเป็นขบวนต่างๆเปลี่ยนตามท่ามือของราชครูสัตว์ร้ายบนพื้นซึ่งเดิมเชื่อฟังข้ากลับมีหลายตัวเริ่มกระสับกระส่ายเหมือนอยากหมอบลงแทบเท้าเขาใจข้าสะดุ้ง
มีฝีมืออยู่จริงๆราชครูเก็บมือกลับมองข้าอย่างทนงวิชาควบคุมสัตว์ของข้าเทียบกับเจ้าเป็นอย่างไรข้าสูดหายใจลึกก้มหน้าข้าสู้ท่านไม่ได้จริงราชครูพยักหน้าพอใจเหตุที่เจ้ากล้าบุกวังมาล้างแค้นคนเดียวก็เพราะมีนกและสัตว์ป่าพวกนี้หนุนหลังแต่ฝีมือข้าอยู่เหนือเจ้าหากเจ้าไม่ยอมข้าทำให้เพศตายของเจ้าหายไปได้ถึงตอนนั้นเจ้าก็เป็นเพียงสตรีธรรมดาคนหนึ่งไร้ผู้ช่วยเหลือฮ่องเต้จะฆ่าเจ้าง่ายดายราวพลิกฝ่ามือข้าก้มหน้าลงเล็กน้อยทำท่าทีอ่อนลงเช่นนั้นท่านคิดว่าข้าควรทำอย่างไรราชครูเห็นข้ายอมโอนอ่อนจึงเอ่ยว่าเจ้าเป็นคนฉลาดควรรู้ว่าผู้รู้กาลเทศย่อมอยู่รอดตราบใดที่เจ้ายอมกราบข้าเป็นอาจารย์ข้ารับรองว่าไม่เพียงรักษาชีวิตเจ้าได้ยังทำให้เจ้าก้าวข้ามข้าได้ภายใน3 ปีถึงตอนนั้นเจ้าจะไม่เพียงสืบทอดวิชาของข้ายังฟื้นฟูเหมียวเจียงได้ชาติวงศ์ตระกูลข้าเงยหน้ามองเขาด้วยความยินดีราชครูท่านยินดีสอนข้าจริงหรือราชครูพยักหน้าแน่นอนข้าลังเลเล็กน้อยแล้วถามอีกแล้วทางฮ่องเต้ล่ะฮ่องเต้ตรัสทันทีเห็นแก่หน้าราชครูเจิ้นจะไม่เอาความเรื่องที่ผ่านมาแล้วไว้ชีวิตเจ้าข้าเงียบครู่หนึ่งสุดท้ายก็พยักหน้าได้ข้ารับปากท่านราชครูได้ยินก็ยินดีอย่างยิ่งเขารีบเดินมาตรงหน้าข้ายื่นมือจะตบไหล่ข้าดีมากศิษย์รักอาจารย์จะเขายังพูดไม่จบมือข้าก็ขยับแล้วแสงเย็นว่าผ่านจากแขนเสื้อข้ามีดสั้นอาบพิษกูแทงเข้าท้องเขาตรงๆรอยยิ้มของราชครูแข็งค้างบนหน้าเขาก็มองมีดสั้นที่ปักท้องแล้วเงยหน้ามองข้าดวงตาเต็มด้วยไม่อยากเชื่อเจ้าข้ามองเขาถามเสียงต่ำทีละคำพูดมาท่านซ่อนพ่อแม่แท้ๆของข้าไว้ที่ไหนราชครูสั่นทั้งตัวเจ้าพูดอะไรข้าจ้องเขาเขม็งอย่าแกล้ไม่รู้ตั้งแต่วินาทีที่ท่านปรากฏในตำหนักจินหลวนข้าก็สัมผัสได้ว่าในตัวท่านมีกลิ่นอายของพ่อแม่แท้ๆข้าสัมผัสได้ตั้งนานแล้วจริงๆแต่ในเวลาเดียวกันข้าก็รู้ว่าฝีมือราชครูเหนือกว่าข้าที่เมื่อครูข้าแกล้งยอมเข้าฝ่ายเขาก็เพื่อหาโอกาสโจมตีเขาให้ถึงตายตอนนี้สีหน้าราชครูซีดเผือดทันทีสายตาที่มองข้าเต็มไปด้วยความตะลึงข้าพูดต่อตอนข้าอายุ4 ขวบถูกท่านแม่ซ่อนในโอ่งใหญ่ตอนนางลงกู่ใส่ข้านางบาดเจ็บสาหัสข้าจำได้จนถึงตอนนี้กลิ่นอายของบาดแผลบนตัวนางเหมือนกลิ่นพลังบนตัวท่านไม่มีผิดข้าคิดมาตลอดคนที่ฆ่าล้างเหมียวเจียงในปีนั้นคือใครจนท่านปรากฏข้าจึงเข้าใจเป็นท่านฆ่าล้างทั้งเผ่าเหมียวเจียงเป็นท่านที่จับพ่อแม่ข้าไปท่านริษยาฝีมือของพ่อข้าอยากชิงเคล็ดลับควบคุมสัตว์ของเขาท่านซ่อนพวกเขาไว้แล้วทรมานบังคับให้มอบเพชรวิชา18 ปีแล้วท่านยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการสินะราชครูกุมท้องถอยหลังโซเซเขามองข้าตาเต็มด้วยความตกใจเจ้ารู้ได้อย่างไรข้าหัวเราะเย็นชาเพราะท่านโง่เกินไปหากท่านได้พูดว่าหูหยินซูเป็นน้าหญิงข้าอาจเชื่อท่านอยู่บ้างแต่ท่านพูดแล้วเรื่องที่แม่ข้ามีน้องสาวแม้แต่ข้ายังไม่รู้ท่านจะรู้ได้อย่างไรความเป็นไปได้เดียวคือท่านเค้นถามมาจากพ่อแม่ข้าสีหน้าราชครูเปลี่ยนไปหมดเขาถอยหลังทันทีคิดจะหนีแต่ล่อตัวหนึ่งด้านหลังข้าพุ่งเข้าใส่แต่ขาของเขาไว้ลากเขาล้มลงกับพื้นข้าเดินไปตรงหน้าเขาย่อตัวลงมองเขาราชครูข้าถามอีกครั้งพ่อแม่ข้าอยู่ที่ไหนเขาจ้องข้าเขม็งแล้วจู่ๆก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งดีเด็กสาวน้อยเอ๋ยข้าดูแคลนเจ้าเกินไปจริงๆใช่พ่อแม่เจ้าอยู่ในมือข้าจริงแต่เจ้าคิดว่าหาพวกเขาเจอแล้วจะช่วยพวกเขาได้หรือข้าลงอาคมต้องห้ามไว้บนตัวพวกเขามีเพียงข้าที่แก้ได้หากเจ้าฆ่าพวกเขาก็มีแต่รอความตายข้ามองเขาไม่พูดอะไรราชครูคิดว่าข้ากลัวจึงหัวเราะยิ่งบ้าคลั่งเป็นอย่างไรกลัวแล้วใช่ไหมรู้กาลเทศะก็รีบปล่อยข้าโขกหัวขอโทษข้าเสียถ้าข้าอารมณ์ดีอาจไว้ชีวิตเจ้าข้ายังคงไม่พูดเพียงยกมือขึ้นกดลงบนศีรษะเขาเบาๆจากนั้นข้าหลับตาลงเหมียวเจียงมีวิชาลับหนึ่งสามารถดึงความทรงจำของคนได้แต่ต้องใช้พรสวรรค์และพลังฝึกตนสูงมากข้าไม่เคยใช้แต่เคยเห็นในตำราลับของพ่อข้าวินาทีนี้ข้าอยากลองดูข้าลองใช้วิธีในตำราลับให้จิตของตนเข้าไปในสมองราชครูค้นหาทีละส่วนไม่นานข้าก็เห็นสถานที่มืดมิดแห่งหนึ่งเห็นเงาร่าง2 ร่างถูกโซ่ตรวนล่ามไว้เห็นใบหน้าซูบโทรมของพวกเขาร่างกายแห้งผอมเห็นท่านพ่อเห็นท่านแม่พวกเขายังมีชีวิตน้ำตาข้าทะลักออกมาข้าดึงมือกลับลืมตาขึ้นราชครูนอนอยู่บนพื้นปากมีฟองขาวทั้งตัวกระตุกการอ่านความทรงจำอย่างฝืนบังคับจะทำลายเขาอย่างไม่อาจย้อนคืนแต่นั่นคือสิ่งที่เขาสมควรได้รับข้าลุกขึ้นยืนมองออกไปนอกตำหนักข้าสัมผัสถึงพ่อแม่ข้าได้แล้วพวกเขาอยู่ในกุฏิใต้ดินของวังข้าหันไปมองฮ่องเต้เขากลัวจนซุดอยู่บนบัลลังก์มังกรตัวสั่นไม่หยุดกุ้ยเฟยหลิวหลบอยู่ด้านหลังเขาหน้าซีดไร้สีเลือดขุนนางทั้งหลายคุกเข่าเต็มพื้นไม่กล้าเงยหน้า
ข้าทิ้งนกและสัตว์ส่วนใหญ่ไว้ให้เฝ้าทุกคนในที่นั้นแล้วก้าวออกจากตำหนักบางเรื่องข้าต้องถามให้ชัดด้วยตนเองแล้วเดินผ่านตำหนักจินหลวนผ่านลานกว้างผ่านประตูวังทีละชั้นสุดท้ายก็มาถึงคุกหลวงใต้ดินที่นี่ถูกทิ้งร้างมานานหญ้าขึ้นรกหญ้าแมงมุมเต็มไปหมดข้ายืนอยู่กลางคุกหลับตาลงสัมผัสอย่างละเอียดแล้วข้าลืมตามองไปใต้เท้าตรงนี้ข้ายกมือขึ้นเสือร้ายด้านหลังรีบก้าวมาใช้กรงเล็บขุดกระเบื้องหินบนพื้นขุดลงไปชั้นแล้วชั้นเล่าในที่สุดก็เผยโพรงดำแห่งหนึ่งปากโพรงปรากฏข้าก้าวเข้าไปคุกใต้ดินลึกมากมืดมากและชื้นมากในอากาศสะคลุ้งด้วยกลิ่นเหม็นเน่าข้าเดินลงบันไดไปเรื่อยๆเดินอยู่นานมากในที่สุดก็เห็นประตูเหล็ก2 บานบนประตูเหล็กมีแผ่นเย็นติดแน่นเต็มไปหมดข้าฉีกเย็นเหล่านั้นออกแล้วผลักประตูเปิดพวกเขาผอมจะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกผมขาวโพลนใบหน้าเต็มรอยเหี่ยวย่นแต่ข้าจำได้ทันทีพวกเขาคือพ่อแม่ข้าท่านแม่ได้ยินเสียงจึงเงยหน้าขึ้นอย่างยากลำบากเมื่อนางเห็นข้านางชะงักและน้ำตาก็ไหลออกมาว่าซวงเสียงของนางแหบแห้งอ่อนแรงจนแทบไม่ได้ยินแต่ข้าได้ยินชัดข้าพุ่งเข้าไปคุกเข่าตรงหน้านางกอดนางแล้วร้องให้หนักท่านแม่เป็นข้าเองท่านแม่ยกมือสั่นๆลูบหน้าข้าแล้วพูดว่าซวงของแม่เจ้ายังมีชีวิตอยู่จริงๆท่านพ่อก็ตื่นแล้วเขามองข้าด้วยน้ำตานองหน้าซวงลูกสาวที่ดีของพ่อเจ้ามาเจอที่นี่ได้อย่างไรข้ากอดพวกเขาไว้ร้องให้จนพูดไม่ออกผ่านไปนานมากข้าจึงสงบลงแล้วปลดโซ่ตรวนให้พวกเขาประคองพวกเขาออกจากคุกใต้ดินวินาทีที่ออกจากตำหนักเย็นแสงแดดแทงตาจนพวกเขาลืมตาไม่ขึ้นพวกเขาไม่ได้เห็นแสงตะวันมานานเกินไป18 ปีเต็ม18 ปีพวกเขาถูกจองจำอยู่ในคุกกลับใต้ดินที่ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันนานถึง18 ปีข้าประคองพวกเขากลับไปยังตำหนักจินหลวนทีละก้าวในตำหนักฮ่องเต้ถูกสิงโตหลายตัวจ้องจนตัวอ่อนเหงื่อไหลราวฝนแต่เมื่อเห็นข้าประคองผู้เฒ่าผอมแห้ง2 คนเข้ามาเขาก็เบิกตากว้างนี่คือข้าไม่สนใจเขาแต่ย่อตัวลงมองราชครูที่นอนอยู่บนพื้นเขายังไม่ตายแต่เจ็บจนทั้งตัวกระตุกปากมีฟองขาวแม้แต่แรงกรีดร้องก็ไม่มีแล้วข้ามองเขาแล้วพูดทีละคำราชครูเมื่อครูท่านบอกว่าพ่อบุญธรรมฆ่าเหมียวเจียงบอกว่าแม่บุญธรรมฆ่าแค้นเพราะรักจึงหักหลังพ่อแม่ข้าตอนนี้พ่อแม่ข้าอยู่ตรงนี้ท่านกล้าพูดต่อหน้าพวกเขาอีกครั้งไหมลูกตาราชครูขยับอย่างยากลำบากพอมองพ่อแม่ข้ารูม่านตาก็หดทันทีริมฝีปากสั่นรุนแรงท่านแม่เดินช้าๆไปตรงหน้าราชครูด้วยเสียงเย็นเยียบหยวนชิงจื่อ18 ปีแล้วเจ้าขังพวกเราสามีภรรยามา18 ปียังไม่พออีกหรือยังคิดหลอกลูกสาวข้าอีกท่านพ่อก็ขมวดคิ้วแล้วพูดเสียงต่ำหลายปีมานี้เจ้าก็ยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการเจ้ารู้หรือไม่ว่าเพราะเหตุใดราชครูอ้าปากแต่ไม่มีเสียงออกมาท่านพ่อพูดต่อเพราะสิ่งที่เจ้าฝึกคือวิชามารเจ้าขโมยเรียนเทียงเปลือกของเหมียวเจียงแล้วคิดว่าตนไร้เทียมทานแต่เจ้าไม่รู้ว่าวิชาควบคุมสัตว์ที่แท้จริงต้องใช้ใจสื่อถึงสรรพสิ่งไม่ใช่การช่วงชิงเจ้าจับข้ามา18 ปีทรมานข้ามา18 ปีแต่เจ้าจะไม่มีวันได้สืบทอดแท้จริงของข้าเพราะเจ้าไม่คู่ควรในดวงตาราชครูไหลเป็นน้ำตาเลือดไม่รู้เพราะเจ็บหรือเพราะเสียใจท่านแม่ไม่มองเขาอีกแต่หันมามองข้าพูดเบาๆทรงแม่บุญธรรมเจ้าเป็นน้าหญิงของเจ้าจริงและเป็นน้องสาวแท้ๆของแม่ปีนั้นนางเคยรักพ่อเจ้าอย่างแท้จริงข้าฟังอยู่ไม่ได้พูดอะไรท่านแม่พูดต่อว่าแต่นางไม่เคยทำร้ายพวกเราที่นางจากเหมียวเจียงไปเพราะไม่อยากให้แม่ลำบากใจที่นางแต่งกับพ่อบุญธรรมเจ้าก็เพราะนางรักเขาจริงที่นางมาเหมียวเจียงเพราะสัมผัสได้ว่าแม่ตกอยู่ในอันตรายจึงรีบมาช่วยแม่แต่นางมาช้าไปตอนที่นางมาถึงเหมียวเจียงถูกหยวนชิงจือฆ่าล้างแล้วนางคิดว่าพวกเราตายหมดพบเพียงเจ้านางพาเจ้าไปเพราะอยากดูแลเจ้าแทนพวกเราทรงนางไม่ได้ติดค้างพวกเราเป็นพวกเราที่ติดค้างนางข้าฟังคำท่านแม่น้ำตาก็ขึ้นอีกเป็นเช่นนั้นจริงๆผู้หญิงซูไม่ใช่ศัตรูของข้าจริงๆนางคือน้าหญิงแท้ๆของข้านางจริงใจกับข้าจริงๆท่านแม่มองข้าพูดเบาๆทรงพ่อบุญธรรมของเจ้าเคยมีมิตรภาพกับพ่อเจ้าจริงและมิตรภาพนั้นก็จริงใจพวกเขาพบกันช้าไปด้วยซ้ำจึงสาบานเป็นพี่น้องหยกชิ้นนั้นเป็นพ่อเจ้ามอบให้เขาด้วยมือตนเองจริงๆความดีที่เขามีต่อเจ้าล้วนมาจากใจไม่หวังสิ่งใดตอบแทนข้าหลับตาลงพยักหน้าแรงๆข้ารู้ท่านแม่ข้ารู้ว่าพ่อบุญธรรมกับแม่บุญธรรมเป็นคนดีข้ารู้อยู่แล้วว่าความดีที่พวกเขาให้ข้าเป็นเรื่องจริงท่านแม่ยิ้มนางกอดข้าไว้เด็กดีน้าหญิงของเจ้าสั่งสอนเจ้าได้ดีมากข้าปล่อยท่านแม่หันไปมองฮ่องเต้เมื่อสบสายตาข้าร่างฮ่องเต้ก็สถานทั้งตัวถลายลงจากบัลลังก์มังกรเจ้าชีวิตแห่งแคว้นตอนนี้เหมือนสุนัขไร้บ้านข้าเดินไปตรงหน้าเขาก้มมองเขาฝ่าบาทท่านยังจำได้ไหม
ท่านเคยสาบานต่อฟ้าว่าจะดีกับพี่สาวข้าจะปกป้องตระกูลซูตลอดชีวิตแต่ท่านผิดคำสาบานท่านว่าตัวเองควรชดใช้หรือไม่ได้ยินแล้วร่างฮ่องเต้สั่นอย่างรุนแรงเจ้าคิดจะทำอะไรเจิ้นคือฮ่องเต้นะข้าย่อตัวลงมองเขาฝ่าบาทวางใจเถอะข้าไม่ให้ท่านตายสบายหรอกข้าจะให้ท่านค่อยๆลิ้มรสความเจ็บที่พี่สาวข้าเคยทนข้าลุกขึ้นโบกมือเสือร้ายหลายตัวก้าวเข้ามากัดลากเขาออกไปเสียงโหยหวนของฮ่องเต้ดังสะเทือนฟ้าวุ้ยเฟยหลิวกรีดร้องที่จะหนีแต่ถูกตบจนล้มลงกับพื้นข้ามองนางพูดยินชาตอนเจ้าบังคับพี่สาวข้าเต้นบนฐานไฟเคยคิดถึงวันนี้บ้างไหมวุ้ยเฟยหลิวน้ำตาเต็มหน้าสายหน้าสุดชีวิตไม่ใช่ข้าฮ่องเต้เป็นคนสั่งให้ข้าทำข้าพยักหน้าข้ารู้แต่เจ้าก็เหมือนเขาต้องชดใช้เช่นกันสิ้นเสียงเสือร้ายอีกตัวก็ก้าวมาข้างหน้าลากนางออกไป1 ชั่วยามต่อมาข้ากับพ่อแม่ทั้ง3ต่างถือหัวคน1หัวเดินกลับมาหัวของราชครูของฮ่องเต้และของกุ้ยเฟยหลิวข้าคุกเข่าหน้าหลุมศพวางหัวทั้ง3เรียงกันไว้หน้าหลุมพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมและพี่สาวท่านพ่อท่านแม่ยืนอยู่หลังข้าไม่ได้พูดอะไรท่านแม่บุญธรรมท่านพ่อบุญธรรมพี่สาวข้านำหัวฮ่องเต้สุนัขมาแล้วข้านำมาให้พวกท่านแล้วท่านแม่ก็คุกเข่าหน้าหลุมของน้าหญิงเสียงสะอื้นน้องหญิงขอบใจที่ดูแลลั่วซวงแทนข้ามาหลายปีหากมีชาติหน้าต่อให้ต้องเป็นวัวเป็นม้าข้าก็จะตอบแทนเจ้าท่านพ่อก็คุกเข่าหน้าหลุมพ่อบุญธรรมพี่ซูปีนั้นเมื่อเราพบกันครั้งแรกสาบานเป็นพี่น้องท่านมอบเกราะศึกให้ข้ามอบหยกให้ท่านนั่นคือมิตรภาพจริงใจข้าลั่วหวินเซียวชาตินี้ไม่มีวันลืมบุญคุณอันใหญ่หลวงที่ท่านมีต่อเราพวกเรา3 คนพูดคุยหน้าหลุมศพนานมากกว่าจะจากมาเดินออกมาไกลแล้วข้าก็หันกลับไปมองอีกครั้งใต้แสงอาทิตย์ยามเย็นหลุมศพ3 หลุมตั้งอยู่อย่างเงียบงันหัวคนหน้าหลุมถูกสุนัขป่าฆ่าไปแล้วเหลือเพียงป้ายหลุม3 แผ่นที่สะท้อนแสงสุดท้ายข้าดึงสายตากลับมองไปข้างหน้าเบื้องหน้าคือทิศของเมืองหลวงที่นั่นยังมีศึกหนักรออยู่เพราะอย่างไรฮ่องเต้ก็ตายแล้วราชสำนักย่อมวุ่นวายราษฎรย่อมหวาดกลัวข้าต้องกลับไปเก็บกวาดเรื่องวุ่นวายนี้ไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นแต่เพื่อแผ่นดินที่พ่อบุญธรรมปกป้องมาทั้งชีวิตจะปล่อยให้พังไม่ได้นี่คือสิ่งที่เขาทุ่มชีวิตปกป้องไว้ข้าต้องปกป้องมันแทนเขา